วัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังคณาหมื่นศรีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/3เลขที่39วันนี้ดิฉันจะมาอ่านบทร้อยแก้วเรื่องสอนคนเก่งค่ะ การสอนให้คนเก่งนี้ ถ้าดูเฉพาะบางแง่บางมุมอาจเห็นว่าดีว่าสอดคล้องต้องกับสมัยเร่งรัดพัฒนา แต่ถ้ามองให้ถี่ถ้วนรอบด้านแล้วจะเห็นว่า การมุ่งสอนคนให้เก่งเป็นเกณฑ์อาจทำให้เกิดจุดบกพร่องต่างๆขึ้นในตัวบุคคลได้ไม่น้อย ที่สำคัญมี ข้อ 1. บกพร่องในความคิดเห็นพิจารณาที่รอบคอบและกว้างไกลเพราะใจร้อนซึ่งจะทำให้สำเร็จโดยเร็วเป็นเหตุให้การงานผิดพลาดขัดข้องล้มเหลว ข้อ 2. บกพร่องในความนับถือและเกรงใจผู้อื่นเพราะถือว่าตนเป็นเลิศเป็นเหตุให้เย่อหยิ่งมองข้ามความสำคัญของบุคคลอื่นและมักก่อความขัดแย้งทำลายมิตรไมตรีมิตรภาพตลอดจนความสามัคคีระหว่างกัน ข้อ 3. บกพร่องในความมัธยัสถ์พอเหมาะพอดีในการกระทำทั้งปวงเพราะมุ่งหน้าแต่จะทำตัวให้เด่นให้ก้าวหน้าเป็นเหตุให้เห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบ ข้อ 4. บกพร่องในจริยธรรมและความรู้จักรับผิดชอบชั่วดีเพราะมุ่งแต่จะแสวงหาผลประโยชน์เฉพาะตัวให้เพิ่มพูนขึ้นเป็นเหตุให้ทำความผิดและความชั่วทุจริตโดยไม่รู้สึกสะดุ้งสะเทือนบทอ่านร้อยกลองลักษณะของคนน่ารักลักษณะคนดีที่น่ารักมิใช่จัดต้องสวยรวยยิ่งใหญ่หรือตำแหน่งสูงเด่นจนเห็นไกลแต่ขอให้เพียงมี4ประการ 1. คือไม่อวดดีว่ามีเด่นอาจปิดเร้นความยิ่งใหญ่ไม่กล่าวขาน 2. ไม่พูดมากจนคนรำคาญไม่พูดทานพูดออกไปนอกทาง 3. อ่อนน้อมถ่อมตนคนเห็นค่ามีสัมมาคารวะไม่กระด้าง 4. รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวพางไม่ขัดง้างดูวิธีประนีประนอมทั้ง4ข้ออยู่ที่ไหนใครก็รักอยากรู้จักเป็นมิตรสนิทถนอมดังมารีสีรวยสวยกลิ่นร้อมแต่ต้องพร้อมทำทุกสิ่งอย่างจริงใจขอบคุณค่ะ